วัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการทำ Stone Age Bread ค่ะเป็นขนมปังที่เป็นหนึ่งในขนมปังที่เป็น Paleo Diet นะคะมีโปรตีนเยอะๆเพื่อสุขภาพไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างมาดูส่วนผสมของ Stone Age Bread กันค่ะมี Mixed Nut Almond Pumpkin Seed แล้วก็ Sunflower Seed ค่ะ Flax Seed ค่ะงาดำเมล็ดเชียร์งาขาวค่ะไข่ไก่ค่ะผลไม้แห้งโอลิฟออยล์แล้วก็เกลือค่ะส่วนผสมครบแล้วเราไปดูวิธีการทำกันค่ะเรามาดูวิธีการทำ Stone Age Bread กันค่ะใส่เมล็ดทั้งหมดที่มีค่ะอันนี้ Flax Seed นะคะ Pumpkin Seed ค่ะ Sunflower Seed Almond สุขภาพดีมากถ้ากินอันนี้เป็นเมล็ดเชียร์นะคะแล้วก็งาดำค่ะงาขาวผลไม้แห้งค่ะอันนี้จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะคะถ้าคนไม่ชอบหวานนะคะพอดีติดหวานเลยก็ใส่ไปเพิ่มรสหวานในนี้เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไข่ไก่ค่ะเกลือนิดนึงแล้วก็โอลิฟออยล์ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะพอคนให้ไข่แตกเข้ากันแล้วทิ้งไว้ประมาณ5นาทีค่ะให้มันเซ็ตตัวก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบที่อุณหภูมิ180องศานะคะไฟบนล่างค่ะ1ชั่วโมงอันนี้ทางสแกนดิเนเวียนนะคะเขาจะทานกันเป็น Paleo Diet นะคะที่เน้นเรื่องโปรตีนการเป็นการได้โปรตีนจากธัญพืชแทนการทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์อะค่ะสายเฮลตี้ต้องอันนี้แล้วก็เทใส่พิมพ์นะคะกดลงไปนิดนึงความร้อนเบาๆปึ๊บมันไม่พองขึ้นไปกว่านี้แล้วค่ะมันก็จะเท่าพิมพ์นี่แหละค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าอบนะคะที่180องศาค่ะไฟบนล่าง1ชั่วโมงค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Stone Age Bread ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นให้ดูค่ะขนมปังนี้นะคะเวลาอบเสร็จแล้วนะคะก็ให้รอประมาณเอาแบบเต็มที่เลยนะคะ3ชั่วโมงถ้าอยากทานวันนั้นเลยแต่ถ้าจะให้ดีนะคะขอให้หั่นในอีกวันนึงนะคะเราค่อยทานนะคะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นไข่อย่างเดียวกับโอลิฟออยล์มันก็ต้องรอให้ข้างในมันระอุก่อนนะคะนี่เป็นเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดนะคะทานแล้วสุขภาพดีค่ะโปรตีนมากมายโอเคหั่นสไลด์บางๆก็พอค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยStone Age Bread ค่ะติดตามวิธีการทำขนมปัง Home Baked Handmade กันได้ที่ foodtravel.tv พบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ